วัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องหรือว่าเพื่อนๆนะจ้าเมื่อนี้เนาะอ้อยเสาบนชาแนลกับอีพอดีใจกันหลายจ้าเมื่อนี้รถแล้วเลยได้จ้าพี่น้องมื่อนี้อ้อยเสาบนกับเซ็ตมันจักหน่อยเนาะเพราะว่าเขาสิไปมิตติ้งนะจ๊ะไปมองที่เขาผู้ใดมีรถเก่าๆเอามาเจอกันครับมาเบิ่งของกันและกันนะจ๊ะจะมีความสุขหลายๆมื่อนี้ได้เวลาที่อ้อยเสาบนกับอีพอสิมีความสุขแล้วก็จากที่เมื่อยบ่โดนนะจ๊ะพี่น้องเมื่อยยางแห้งยางหลายกับการที่เฮ็ดรถคันนี้แต่ตอนนี้มีความรู้สึกว่าสิได้เวลาพักผ่อนในจักหน่อยแล้วนะจ๊ะเนาะเพราะว่ามันแล้วละจ้ะวันนี้เขาก็สิไปหม่องที่เขาจอดมีรถเก่าๆนะจ๊ะที่ว่าเขาไปมีติ่งกันนะจ๊ะพี่น้องนี่แหละวันนี้เขาสิไปวันนี้จ้ะจังใดก็ตามไปน้ำกันนะจ๊ะเนาะไปเบิ่งรถเก่าๆของคนอื่นน้ำจ้ะมีหลากหลายสไตล์และของเขาก็แล้วละจ้ะพี่น้องขอบคุณหลายๆด้วยจ้ะสำหรับพ่อแม่พี่น้องหรือว่าเพื่อนๆที่ส่งกำลังใจมาให้เนาะจนอ้อยเสาบนกับอีพอเฮ็ดแล้วละจ้ะรถไปจ้ะเราไปกันที่นี่เขาก็สิเอาไปถ่ายรูปไปให้เขาเฮ็ดมูเซลหรือว่าเป็นพิพิธภัณฑ์รถเก่าเนาะจ้ะพี่น้อง Tänään oli tämmönen pyyhkiöiden kunnostuspäivä, niin se pyyhkiö korjaa ja se sanoi, että se pumppu on niinku sellainen, että sitä pitää ilmata ja kaikkea, niin tää toimii näin hyvin. Nyt tää toimii tää pyyhkiöjärjestelmä näin. Kun painan kerran tästä pissapojasta, niin sieltä tulee saman tien vettä noin. Ja kakkosnopeus toimii näin. Ja siis kolmosnopeus ja nelosnopeus. Eikö siis kolmosnopeus, kakkosnopeus. Pissapoika toimii tehokkaammin, mitä nopeammin se pyörii. Sitten ykkösnopeus noin. Ja pyyhkijät parkkii noin. Näin hyvin ne nyt toimii, kun itse korjasi. Eikä aina kenenkään muiden korjata. นี่จ้ะเข้ามาเลยนะจ้ะติกุลิลาที่เขามีติ่งรถเก่าๆกันนะจ้ะอันนี้ก็ผู้ชายคนใส่เสื้อสีขาวลายๆนี่ก็เป็นสมัยเมื่อก่อนที่อ้อยเสาบนกับอีพอมีโรงงานนะจ้ะก็เคยพ่นรถให้เพิ่นพ่นสีรถให้เพิ่นเนาะเพิ่นก็มีโรงงานเฮ็ดรถด้วยกันจ้ะแต่ที่นี่อีพอกับคุณอาทั้งคนก็เป็นหมู่เพิ่นจ้ะรถเฮาก็คันสีแดงๆกันเนาะถึงเวลาแล้วจ้ะพี่น้องสิได้ขับรถเที่ยวสนุกแล้วเนาะจ้ะเพราะว่ามันแล้วเนาะจังไดกะมื้อนี้สิพาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งรถคันอื่นๆนำนะจ๊ะมีหลากหลายนะจ๊ะรถสมัยโบราณยุคฟิลันมีหลายคักเลยจ้ะจังไดกะมาเบิ่งนํกันเนาะจ้ะพ่อแม่พี่น้องหรือว่าเพื่อนๆนะจ๊ะตอนนี้ก็มีความรู้สึกว่ามีความสุขจ้ะมีความสุขหลายเนาะคนหลายจะพี่น้องแล้วก็มีตลกเก่าๆงามนะจ๊ะเพราะว่าจากที่เห็ดรถคันนี้มันเห็ดแบบอย่างนะจ๊ะพี่น้องเห็ดกูมือเห็ดแบบว่ามือนึงหลายชั่วโมงจ้ะเห็ดรถคันนี้เป็น14-15 ชั่วโมงเป็น10 ชั่วโมงแต่ละมือเนาะตอนนี้มือนี้ความสุขหลายจ้ะที่ได้ขี่มันมั่งที่นี่เขาเห็ดมันแล้วเนาะเพื่อนหรือว่าพ่อแม่พี่น้องคนไหนที่เฮ็ดอยากเฮ็ดรถเก่าๆนะจ๊ะกะอ้อยเสาบนกะดีใจเนาะที่ได้เฮ็ดให้พ่อแม่พี่น้องหรือว่าเพื่อนๆเบิ่งว่าผู้ใดเพิ่นเฮ็ดตอนนี้เฮ็ดรถเก่าอยู่ก็สิได้มีความรู้หรือว่าไอเดียเพิ่มเติมเนาะจ๊ะว่าเฮ็ดจังไดแหน่กับรถเก่าเพราะว่ารถเก่าแบบนี้นะจ๊ะพี่น้องต้องเฮ็ดเบิดทุกสิ่งนะจ๊ะบ่ว่าสิเป็นสิ่งไหนที่ว่าต้องเฮ็ดเมิดจ้ะเพราะว่ามันเปื่อยมันมีแต่สนิมนะจ้ะพี่น้องต้องเฮ็ดเบิดจ้ะเฮ็ดทุกสิ่งมันสิออกมาใหม่จังสิได้นะจ้ะพี่น้องจังไดกะอยากเบิ่งน้ำกันไปเรื่อยๆจ้ะมื้อนี้สนุกจ้ะ
เด้อจ้ะพี่น้องติกุลิลามิตติ้งโอนค่ะอันนี้มีความรู้สึกว่าความสุขหลายจังอันนี้เมื่อนี้ยิ้มได้แล้วนะจ๊ะเพราะว่าจากที่เมื่อยมาโดนเมื่อยมาเป็นปีจากกับการเฮ็ดรถเนาะเมื่อนี้ขอยิ้มจักหน่อยได้จ้ะพี่น้องที่ฟินแลนด์นี่รถเก่าๆนี่สิหลายได้จ้ะสิมีหลายคนเขาก็พยายามสิเฮ็ดเนาะแต่ว่ามีผู้เฮ็ดแล้วแน่มีผู้บ่เฮ็ดแล้วแน่แล้วแต่ว่าพลังของไผสิมีนะจ้ะเพราะว่าบ่ต้องบ่ได้เบิ่งสาดแล้วจ้ะพี่น้องเขาเจ้าสิไปงานเขารีแลกซ์จ้ะแต่ว่ามันบ่โห
เที่ยวสนุกสนานนะจ๊ะนี่คือซัมเมอร์ของฟินแลนด์นะจ๊ะพี่น้องสิมีติ่งรถเก่าคือว่ากะนี่ของท่านนี่กะเบิ่งเลยจ้ะพี่น้องเขาเจ้ากับปล่อยให้เป็นสิเนาะมีเงินเพชรเขาเจ้า Tai koskessa se mitään. Vähän se heilahtaa siellä, se lettu tai joku, niin se rupeaa vuotaa. Niin. No, mitä siellä oli? Kun yksi rupeaa vuotaa, niin Kato, kun Anna päätti, että se alus ostaa uudemman auton, se osti Anna Mutsepan naapuri Honda. Joo. Honda Jatsi. Joo. Niin mä ajattelin, että ehkä mä kahta käyttöön tuon paremmin. Joo. Mut se oli viime viikon maanantaina leimasin se, että se on Joo. leima. No niin.จ้ะพี่น้องตอนนี้เฮากลับบ้านนะจ๊ะตอนนี้รถเฮากลับแบบว่าเป็นรถป้ายแดงนะจ๊ะพี่น้องครับเป็นเทื่อแรกนะจ๊ะมันบ่เสียมันบ่เป็นอย่างดีใจหลายจ้ะพี่น้องเขากลับบ้านกันจ้าจังใดก็ขอบคุณหลายๆเลยจ้ะพี่น้องที่ติดตามอ้อยสาววนกับพี่พอคลิปหน้านะจ๊ะอ้อยสาววนสิบอกว่าวิธีเทคแคร์ค่าเนาะดูแลรถบ่ให้มันเปื่อนง่ายหรือว่ามันสกปรกง่ายเอามาดูกันเลยจ้ะคลิปหน้าจ้ะพี่น้องถ้าจังใดก็ Paljon ihmisiä. จังใดก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องหรือว่าเพื่อนๆทุกคนนะจ๊ะตอนนี้ก็กลับบ้านจ้ะได้เวลากลับบ้านแล้วเนาะที่นี่ก็ต่อไปคลิปหน้าอย่าลืมนะจ๊ะติดตามหรือว่า Hieno transport. อยากรู้ว่าอ้อยเสาบนสิมีอีหยังมาโชว์ให้พ่อแม่พี่น้องมึงก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องติดตามกดไลค์กดแชร์จังใดก็ขอบคุณหลายๆค่ะสวัสดีจ้าโอ้ยไปอีกแล้วไม่ดิดคาดเอา Joo, joo. start from here not take I start talk from here